ครับวันนี้เราอยู่เพชรบุรีนะครับเราจะไปเที่ยวกันที่น้ำตกแม่กระดังลาที่หนองยะป้องจังหวัดเพชรบุรีเดี๋ยวตามไปเลยครับวิวได้สวยให้เห็นธรรมชาติเลยเรื่อยๆครับไม่ได้เข้าป่าสอนไม่ค่อยสอนเท่าไหร่เพื่อนเชิญมาตามไปครับช่วงรอข้ามน้ำนะครับก็มีรถยนต์ติดอยู่2 คันที่จะไปน้ำตกแม่กระดังลาหนองยะป้องเพชรบุรีต้องรอพักเครื่องก่อนระดับนึงเคยมากี่ครั้งแล้ว3 ครั้งครับอ๋อวันนี้มอไซค์นะไม่โหดเท่าไหร่นะวันนี้ไม่เท่าไหร่เมื่อคืนฝนตกหนักเราก็ไม่รู้ข้างหน้าน้ำเป็นไงมา2 คันจอดรออยู่นะนี่ครับห้วยที่4น้ำตกแม่กระดังลานะครับน้ำก็พอสมควรให้ทานนะยิ่งปั่นจะยิ่งจมต้องอย่างนั้นมาแล้ว CRF 250แรงสุดท้ายตกแม่กะลา